สวัสดีค่ะมาดูบอลสีกรณีของแม่แยกบ้านสวนนะคะนี่ก่อนหน้านี้ปลูกเอาทิ้งไว้แล้วก็ต้นเล็กๆมาแค่ใบเดียวพอโตขึ้นมาก็เป็นใบหลายๆใบเนี่ยแล้วก็ยุบลงไปอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ทิ้งไว้ในกระถางแล้วก็ปล่อยให้เขาแตกกอขึ้นมาเลยนะคะก็จะให้ดูว่าเนี่ยไอ้หัวกลางตรงจอมตรงยอดตรงกลางๆหัวใหญ่ๆนะยังไม่ได้เกิดยอดเกิดใบขึ้นมาเลยนะคะที่เห็นนี่ก็คือเป็นหน่อเล็กๆอยู่ข้างๆเกิดขึ้นมาเป็นพุ่มเป็นกอถ้าเห็นแบบนี้นะคะหัวอยู่ตรงกลางอ่ะไม่ต้องรอมันช้านะคะงัดเอาออกมาปลูกใหม่เลยค่ะเนี่ยอันนี้แม่ใหญ่จะงัดออกมาทำแบบนี้มันจะไม่ทำให้ต้นบอนสีที่อยู่ในกระถางแขนงหน่อข้างๆช้ำไม่กระทบนะคะเราก็ใช้มีดคมๆหน่อยจิ้มเอาออกมานี่งัดเอาออกมาเลยง่ายๆเห็นไหมคะนี่มันออกง่ายเพราะว่าดินมันยุบลงไปนะคะเราก็เอาดินใหม่มาเติมเลยนะคะเดี๋ยวดูไปช้าๆหน่อยนะคะเดี๋ยวจะทำคลิปสั้นๆให้ดูอย่างรวดเร็วเห็นไหมโหเลยขึ้นมาหน่อข้างๆก็สวยเหมือนเดิมนะคะทำแบบนี้บอนสีมันแตกกอเร็วขยายเร็วแล้วก็กัดสีสวยนะไม่ต้องไปผ่าหรอกนะเสียเวลาแม่อยากทำแบบนี้เป็นประจำก็จะเอามาอัปเดตให้ชมเรื่อยๆนะคะเนี่ยการขยายบอนสีที่ให้สวยได้ง่ายและเร็วปลูกวันเดียวก็สวยได้แบบนี้นะคะก็รดน้ำให้ชุ่มหัวนี้ก็จะเอามาตัดจอมเลยนะคะนี่ตัดส่วนบนนั่นแหละคือจอมนะตัดออกหัวเหลืองเลยหัวแก่จัดแล้วนะคะอันนี้ดินหน้าดินนะคะเตรียมมาก็เอามาตัดแล้วก็วางไว้นี้เลยนะคะรดน้ําแต่พอชุ่มๆชื้นๆนะหน้านี้ฤดูฝนเพาะง่ายนะคะไม่ต้องไปโอบนะคะวางไว้แค่ใต้ร่มต่อไปก็โดนน้ําฝนบ้างไม่โดนน้ําฝนบ้างนะคะเดี๋ยวก็คอยสังเกตดูต่อมาสักระยะหนึ่งนะเดี๋ยวก็จะออกยอดมาเองนะเอาน้ำรดทิ้งไว้พอชุ่มๆนี่แหละนะคะดินจะเป็นก้อนอยู่นะเพราะว่าฝนมันตกนะคะเอาดินใต้ต้นไม้มานะคะก็แค่เอามาฝังกบๆไว้ในกระถางแบบนี้แหละนะคะเดี๋ยวก็โตขึ้นมานะคะนี่รดน้ำมันชื้นๆรดอย่างดีนะรดครั้งแรกต่อไปก็ไม่ต้องรดบ่อยนะไม่ต้องเอาไปแช่รองดอกนะคะเดี๋ยวเอาดินกลบไว้สักหน่อยนี่วันนี้ทำให้ดูง่ายๆไม่ต้องทาไม่ต้องทาปูนแดงนะเนี่ยไม่เคยทาปูนแดงเนี่ยเมื่อวานตัวนี้วันเมื่อวานก็ถ่ายให้ดูวันนี้เอามาถ่ายดูอีกนะคะมาดูพัฒนาการเห็นไหมก็โตขึ้นเรื่อยๆแบบนี้น่ะนะคะทำไม่ยากนะอันนี้ก็วางไว้ฝนตกโดนบ้างไม่โดนบ้างเห็นไหมนะไม่ได้กลบดินมากนะนะวางปิ่มดินแค่นี้นะคะวันนี้ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะได้เจอกันใหม่คลิปต่อไป